สวัสดีครับกลับมาพบกับผม PWF Channel เช่นเดิมนะครับวันนี้อยู่ในเกม Lineage W นะครับผมวันนี้เราจะพาพี่ๆนะครับผมไปดูเกี่ยวกับระบบในเมืองนะครับไม่ว่าการซื้อของในร้านค้าต่างๆหนังสือสกิลหาจากไหนได้บ้างนะครับผมแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆการฟาร์มนะครับทำยังไงบ้างเนาะเดี๋ยวจะพาไปปูพื้นฐานกันหมดเลยนะครับซึ่งของพวกนี้เป็นของพื้นฐานหมดเลยใครที่เล่น Lineage 2M มานะผมบอกเลยว่าจะเล่นเกมนี้ได้ง่ายมากๆนะครับเพราะระบบค่อนข้างจะใกล้เคียงกันนะครับก่อนจะไปชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผมPWF Channel ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับและพี่ๆท่านใดนะครับที่สนใจที่จะเติมเกมออนไลน์นะครับผมแนะนำเลยร้าน TGS เติมเกมช็อปนะครับผมซึ่งพี่ๆสามารถเข้าเว็บไซต์นะครับ Line แอดหรือ Facebook ก็ได้ซึ่งถ้าเข้าผ่านเว็บไซต์นะครับจะมีเกมให้เลือกเยอะมากมายว่าจะเป็น PUBG Mobile Identity V นะครับ Mobile Legends Bang Bang หรือจะเป็น RV RMC เติมเกมถูกไวปลอดภัย 24 ชั่วโมงได้ที่ร้าน TGS เติมเกมช็อปนะครับผมอย่าลืมบอกด้วยนะว่ามาจาก PWF Channel ฝากไปด้วยกับร้าน TGS เติมเกมช็อปนะครับและพี่ๆท่านใดที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบออโต้นะครับแล้วไม่มีเวลามานั่งปล่อยบอทตลอดเวลานะครับวันนี้เบสขอเสนอเลยนะครับ UG Phone นะครับผมแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยพี่ๆฟาร์มได้ง่ายยิ่งขึ้นแล้วสะดวกมากนะ UG Phone เนี่ยเปรียบเสมือนมือถือเครื่องหนึ่งเลยที่ช่วยให้พี่ๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนแม้โทรศัพท์พี่จะดับไปแล้วหรือคอมจะปิดไปแล้วก็ตามหรือว่าจะนอนหลับก็ตามนะครับตัวเกมก็จะฟาร์มให้เราอยู่ตลอดเวลาเลยราคาเริ่มต้นแค่วันละ10 บาทเท่านั้นตัวแพ็กเกจนะครับผมแนะนำให้พี่ๆลองใช้เป็นตัว MVP นะครับพี่สนใจนะครับสามารถดาวน์โหลด UG Phone ได้ที่ลิงก์ใต้ดีคริปชั่นนี้เลยนะครับผมเอาล่ะครับอย่างที่พี่ทราบเลยจากหน้าปกคลิปนะวันนี้เราจะพาพี่ๆไปซื้อของในเมืองแล้วก็ทำการซื้อหนังสือสกิลนะครับแล้วก็ดูว่าของแต่ละอย่างนะครับที่เราซื้อไม่ได้เราหาได้จากที่ไหนบ้างนะครับอย่างแรกเลยนะครับการไปที่เมืองหรือไปซื้อของต่างๆเนาะเราจะต้องกดไปที่แผนที่นะครับมุมขวาบนตรงนี้ปึ๊บพอเรากดเสร็จนะครับให้เราซูมสกอร์เมาส์ออกเนาะหรือถ้าในโทรศัพท์ก็ปัดเข้าปัดออกนะฮะเราจะเห็นเลยสัญลักษณ์นะครับให้เราจำไปก่อนสัญลักษณ์นะครับถ้าเป็นรูปแบบนี้นะครับเหมือนต้นไม้เนี่ยนั่นก็คือสถานที่ฟาร์มเนาะเป็นมอนเตอร์ต่างๆนั่นเองเราอยากรู้ว่ามอนเตอร์ตัวเนี้ยเลเวลเท่าไหร่เราสามารถกดที่ของได้เลยเห็นไหมมันจะบอกว่าตัวนี้ดรอปจากบอสดรอปจากอะไรครับดรอปจากมอนเนี่ยพวกเนี้ยเราสามารถเลื่อนดูได้เลยว่ามอนตรงเนี้ยเวลเท่าไหร่นะครับเพราะมันไม่มีบอกนะว่าเวลประมาณเท่าไหร่เนาะถัดไปครับสัญลักษณ์รูปธงคืออะไรสัญลักษณ์รูปธงนะครับเหมือนโหนดที่เอาไว้ใช้วอร์มากกว่าเนาะมันไม่ใช่เมืองหรืออะไรเลยมันแค่เหมือนสถานที่เอาไว้ใช้ทำสงคราม PVP สู้กันอะไรประมาณนี้นะครับส่วนรูปประตูตรงนี้นะครับก็คือดันเจียนนะครับมีเอาไว้ให้เราเข้าไปฟาร์มมอนเตอร์หรือว่าบอสต่างๆเนาะเราสามารถดูของดรอปตรงนี้ได้หมดเลยนะครับเลื่อนดูเอาถัดไปครับรูปบ้านครับรูปบ้านก็คือเมืองหรือว่าเซฟโซนนั่นเองโดยเกมนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับแต่ละจุดแต่ละที่จะมี NPC ไม่เท่ากันอย่างเช่นเมืองนี้จะมีที่ตีเหล็กมียาขายแต่จะไม่มีหนังสือสกิลขายเห็นไหมบางจุดจะไม่มีคนที่เขียนว่าคนค้าขายมดคัมภีร์เวทก็คือจะไม่มีหนังสือสกิลขายสมมุติเมืองรันเวย์รันนิวตัวนี้ก็จะไม่มีหนังสือสกิลขายเห็นไหมฮะก็จะเป็นประมาณนี้ส่วนที่เป็นเมืองใหญ่จริงๆนะครับนั่นก็คือศูนย์วิจัยจอมเวทตรงนี้จะเป็นเมืองใหญ่หรือว่าเป็นหมู่บ้านเคนก็ได้เราก็สามารถกดที่เวทวาร์ปตรงนี้ได้นะครับมุมขวาหรือเราจะกดเดินไปก็ได้เราจะกดจิ้มเดินก็ได้แต่ผมแนะนำให้ใช้วาร์ปเอาดีกว่าไวกว่านะครับพอเราวาร์ปมาถึงเมืองนะครับเราจะซื้อของในเมืองยังไงได้บ้างล่ะให้กดเหมือนเดิมครับแล้วลองดูว่าเราต้องการไปไหนนะครับอย่างแรกถ้าเราอยากไปคลังเราก็กดที่ตัวคลังครับแล้วเรากดเดินไปได้เลยนี่เคลื่อนย้ายอัตโนมัติครับและมันก็จะเดินไปให้เราเองเลยนะครับซึ่งแต่ละเมืองนะครับ NPC จะไม่ได้แตกต่างกันมากบางเมืองก็แค่จะไม่มี NPC ขายของNPC ตัวโหนดกิลก็จะไม่มี NPC ขายตำราสกิลก็จะไม่มีนะครับซึ่งเราสามารถดูตรงนี้ได้หมดเลยแต่วันนี้เราจะพาไปดูว่าคนขายของจิปาถะหรือเรียกว่าตัวขายยาเนี่ยเราต้องซื้ออะไรบ้างนะครับจะสอนใช้งานหมดเลยในส่วนนี้นะครับมันจะมีขึ้นมาถ้าเราซื้อของทุกครั้งในเกมมันชอบขึ้นตรวจสอบมาแบบนี้นะครับให้เรากดโค้ดให้เสร็จตรงไปเลยถ้ากดไม่ตรงเราจะติดดีบัฟนะครับเอาล่ะเราต้องซื้ออะไรบ้างในการเล่นเกม Lineage เกมต่อวันนะครับอย่างแรกเลยครับเกมนี้จะมีน้ำยาฟื้นฟูเลือดอยู่3แบบก็คือยาเล็กนะครับผมที่จะฟื้นฟูเลือดได้น้อยมาก
แล้วก็ยาที่ใช้ฟื้นฟูเลือดได้เยอะขึ้นมานะครับซึ่งแต่ละอันนะครับน้ำหนักก็จะแตกต่างกันไปเนาะอย่างอันนี้ก็จะน้ำหนักแค่3อันนี้ก็จะ3เหมือนกันแล้วก็อันนี้จะเป็น4มันจะแพงมากๆผมแนะนำว่าใช้แค่ยาแดงก็เพียงพอแล้วนะครับถัดไปครับนั่นก็คือน้ำยาเร่งความเร็วตามใจอันนี้จะทำให้ตัวละครเราตีไวขึ้นนะครับเคลื่อนที่ไวขึ้นนะครับแล้วก็ไล่สกิลไวขึ้นนะครับเป็นเวลา5นาทีนั่นเองนะครับผมซึ่งน้ำยาปลุกใจก็มีคุณสมบัติเหมือนกันนั่นเองนะครับผมก็อยู่ที่ว่าเราจะใช้ตัวไหนตัวนี้ก็จะดีขึ้นมาหน่อยตัวนี้ก็จะด้อยลงมาหน่อยนะครับสำหรับน้ำยาเขียวส่วนไข่มุกมังกรครับจำกัดซื้อตัวละครละ5ครั้งนะครับผมก็ถ้าเราย้ายไปเล่นอีกตัวหนึ่งใน ID เราก็จะซื้อใหม่ได้เหมือนกันเนาะรีเซ็ตให้ทุกวันเลยนะครับซึ่งยาเนี้ยจะเป็นยาที่โหดมากๆแล้วมันกินทับกับ2ตัวนี้ได้นะครับ2ตัวนี้ไม่สามารถกินทับกันได้นะแต่ว่าตัวนี้สามารถกินทับเข้าไปอีกได้สำหรับตัวไข่มุกมังกรนะครับก็จะทำให้ตัวละครเราเก่งมากๆเลยนะครับผมถัดไปครับคัมภีร์ม็อบอย่างที่ผมบอกครับเกมนี้จะมีการแปลงร่างเราจะต้องใช้คัมภีร์ม็อบในการกดแปลงร่างนะครับแล้วก็คัมภีร์ในการเปลี่ยนตุ๊กตาเวทด้วยส่วนคัมภีร์เทเลพอร์ตเอาไว้ใช้ตอน PVP ตอนเราโดนตีเราสามารถกดเทเลพอร์ตหรือเรียกว่าไฟวิงนะครับสำหรับใครที่เล่นแร็กนาร็อกมาก็คือการวิ่งหนีนั่นเองนะครับโดนตีอยู่ก็กดได้นะก็จะทำให้เรารอดชีวิตไปได้นั่นเองนะครับผมส่วนนี้จะเป็นวาร์ปกลับเมืองนะครับมาที่เมืองล่าสุดที่เราเซฟเอาไว้นะครับผมอันนี้วาร์ปเข้าแคนครับถ้ามีแคนก็ดีนะฮะถัดไปครับสเต็กแซลมอนไก่งวงอันนี้เราต้องซื้ออะไรบ้างโดยแต่ละอันนะครับจะให้คุณสมบัติไม่เหมือนกันให้เวลา30นาทีต่อชิ้นหนึ่งนะมันไม่ต้องกดบ่อยถ้าเป็นสเต็กนะครับก็จะทำให้ตัวละครเราประชิดตีแรงขึ้นตีแม่นขึ้นนะครับได้พลังป้องกันเวทลดความเสียหายด้วยฟื้นฟูเลือดฟื้นฟูมานานะบอกเลยว่าคุ้มมากๆอันนี้จะต้องซื้อติดตัวไว้ตลอดเวลาเลยนะครับแล้วก็กดใช้กินตลอดเวลาถ้าคุณเป็นสายตีไก่คุณก็ใช้แซลมอนนะครับถ้าคุณเป็นสายเวทคุณก็ใช้ไก่งวงนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วก็ขาดไม่ได้ก็คือน้ำยารีเชนมานาเพราะว่าเกมนี้ไม่มียามานาที่กดแล้วเด้งทันทีจะเป็นการฟื้นฟูทีละนิดไปเรื่อยๆนะครับผม5นาทีนะครับผมก็ใช้ต่อ1ขวดนะครับก็ไม่แนะนำให้ใช้สักเท่าไหร่เพราะค่อนข้างจะเปลืองนะถัดไปก็ยาถอนพิษอันนี้พกไว้ในตัวสักนิดๆหน่อยๆก็ได้ไม่ต้องใช้บ่อยนะครับส่วนยาพวกนี้นะครับก็จะเป็นยาที่เอาไว้ใช้คราฟของต่างๆนะครับพวกพรเทพีน้ำยาละลายหินรับมีดไม่จำเป็นต้องซื้อครับแล้วเราจะซื้อของเราทำยังไงได้บ้างเราสามารถตั้งค่าซื้ออัตโนมัติได้เราสามารถตั้งเลยว่าเราจะซื้อครั้งหนึ่งเท่าไหร่สมมุติว่าผมจะตั้งไว้ยาขวดเลือดคือ500นะครับแล้วก็ยาเร่ง200พวกนี้คัมภีร์แล้วก็สเต็กตัวนี้นะครับเราก็ตั้งไว้สัก100ประมาณนี้เราตั้งแล้วว่าเราอยากซื้ออะไรเท่าไหร่บ้างนะครับบันทึกเสร็จปุ๊บพอเรากลับมาเมืองนะครับเราจะซื้อของให้เรากดซื้ออัตโนมัติตรงนี้เลยครับมันจะซื้อของที่เราตั้งค่าไว้เติมให้มันเต็มนะครับผมก็สามารถกดซื้อได้รวดเดียวเลยโดยที่เราไม่ต้องมานั่งกดทีละขวด2ขวดหรือว่ากดซื้อทีละนิดอะไรพวกนี้นะครับผมก็จะประมาณนี้สำหรับการซื้อของในร้านค้านะครับแต่ละเมืองเหมือนกันเป๊ะเลยนะถัดไปเดี๋ยวเราไปดูที่หนังสือสกิลกันดีกว่านะครับว่าเราจะสามารถซื้อหนังสือสกิลอะไรได้บ้างนะครับสำหรับเกม Lineage W นะครับโดยแต่ละเมืองหนังสือสกิลมันจะขายไม่ค่อยเหมือนกันเราก็ต้องวาร์ปดูด้วยนะว่าแต่ละเมืองขายอะไรบ้างล่ะอย่างแรกเลยครับก็จะมีพวกคัมภีร์ที่เป็นพาสซีฟเราก็สามารถกดซื้อได้เลยอันไหนที่ขึ้นข้างบนเนี่ยคือส่วนใหญ่มันก็ใช้ได้หมดนะครับเป็นพวกบัฟต่างๆเนาะเห็นลูกศรแสงพวกนี้เราก็ดูว่าอาชีพเราใช้งานได้ไหมให้ดูสัญลักษณ์นะอย่างอาชีพผมตอนนี้มันคือโซเบตนั่นเองนะครับเราก็ลองดูสัญลักษณ์โซเบตนะครับโซเบตหรือเรียกอีกอาชีพหนึ่งก็เรียกว่าอาชูล่านั่นเองนะครับสำหรับอาชีพผมก็จะประมาณนี้ถ้าเนี่ยมันขึ้นว่าสีเทาแบบนี้ก็คือซื้อไปก็ใช้งานไม่ได้นะครับให้เราลองดูว่าอันไหนเราใช้งานได้บ้างแต่ส่วนใหญ่นะครับเราจิ้มดูทีละอันดีกว่านะครับผมว่าอยากได้อะไรบ้างเรากดไปปุ๊บส่วนอันข้างล่างครับที่มันเขียนว่าเป็นคอมโบพลังร้อยอะไรพวกเนี้ยมันคือสกิลแอคทีฟนั่นเองนะครับผมอันนี้เมื่อกี้ขอแก้ไขข้อมูลนิดนึงอาชีพโซเบตคือตัวนี้นักดาบวิญญาณนะครับอาชูราไม่ใช่นะผมจำสับสนนะครับก็ซื้อไปหมดเลยละกันอันที่เราใช้งานได้เรากดดูนะครับเสร็จปุ๊บกดซื้อทั้งหมดมาครับแล้วมันจะอยู่ในกระเป๋าของเราเนาะให้เรากดเรียนไปได้เลยที่เราซื้อมานะปุ๊บเราก็จะมีสกิลแอคทีฟเยอะขึ้นแล้วแค่นี้นะครับบางอันที่มันขึ้นอย่างนี้ก็คือเป็นพาสซีฟเนาะไม่จำเป็นต้องกดใช้ถ้าเป็นสกิลแอคทีฟเรากดตรงนี้ก็ได้เนี่ยมันจะเขียนว่าเป็นแอคทีฟนะครับแล้วก็กดลากมาใส่ปุ๊บแล้วเราก็กดปัดลงครับ
เพื่อจะใช้สกิลนี้แบบออโต้นั่นเองนะฮะแต่ว่ามันจะมีกรณีบางสกิลอ่ะมันไม่สามารถใช้ออโต้ได้ก็มีเหมือนกันนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการซื้อของในเมืองหรือว่าการซื้อหนังสือสกิลแต่ถ้าหนังสือสกิลบางอันมันไม่มีใช่ไหมให้เรากดไปที่แมปครับแล้วก็กดไปที่แมปสักแมปหนึ่งแล้วเราเลื่อนดูเลยครับว่าแมปนี้ดรอปอะไรอย่างตำราเวทตัวเนี้ยเราอยากได้สกิลนี้มันไม่มีขายใช่ไหมเราก็มาฟาร์มครับแล้วก็ทำการดรอปมันสามารถเอาไปขายเป็นเงินในเกมได้เป็นพวกเพชรอย่างนี้นะครับก็จริงๆมันมีมูลค่ามากๆเลยนะเดี๋ยวผมพาไปดูศูนย์เทรดนิดนึงละกันเนาะสำหรับพวกหนังสือสกิลต่างๆเนาะบอกเลยว่ามาเซิร์ฟบ้านเรามีมูลค่าอย่างแน่นอนสำหรับตัวหนังสือสกิลนะครับมันจะเป็นตำราเวทครับดรอปมาเนี่ยมันอาจจะถูกนิดนึง10เพชรแต่ว่าถ้ามาเป็นบ้านเราใช่ไหมดรอปมาเล่มแรกๆมันจะแพงเพราะว่าของบางอย่างนะครับมันซื้อไม่ได้นะฮะต้องดรอปอย่างเดียวเท่านั้นซึ่งหนังสือพวกนี้ผมลองฟาร์มแล้วเป็นวันเลยแทบจะไม่ตกเลยครับตกยากมากๆนะสำหรับพวกหนังสือสกิลบางอันก็ถ้ามันราคาถูกมากๆก็คือมันซื้อจากร้านค้าได้ครับมันก็จะถูกนะครับแต่ส่วนใหญ่มันก็ไม่ถูกหรอกเพราะว่าหนังสือที่ซื้อจากร้านค้ามันจะไม่สามารถเอาไปฝากในโปรเด็กได้นะครับเพราะว่าเราต้องซื้อแล้วมายัดด้วยเพราะมันต้องเป็นแบบไม่ผูกของที่เราซื้อมาจะเป็นแบบผูกมันจะเอามายัดไม่ได้เนาะก็จะประมาณนี้ครับสำหรับหนังสือสกิลแล้วก็พวกร้านค้าต่างๆนะครับก็เป็นไกด์แนวทางเบื้องต้นอยากให้พี่ๆได้ใช้งานนะครับพวกไกด์พวกนี้ในการเล่นวันแรกเนาะมันจะทำให้พี่ๆเล่นได้ง่ายขึ้นไม่งงนะครับสำหรับการซื้อยาเราต้องซื้ออะไรบ้างนะครับหนังสือสกิลซื้อจากตัวละครตัวไหนแล้วแต่ละเมืองมันเหมือนกันไหมเนาะก็สามารถวาร์ปดูได้เลยแต่ละเมืองอย่างเช่นเป็นเมืองแรกหมู่บ้านเอลเนาะที่เราเกิดมาตอนแรกเลยก็จะมีขายคัมภีร์เวทเหมือนกันนะครับแล้วก็ดูว่าเราใช้ตัวไหนได้บ้างเห็นไหมว่าสกิลมันจะน้อยลงก็จะมีใกล้ๆกันไม่ต่างกันมากนะครับจริงๆมันจะมีเจ้าตัวการ์ดคาถาเข้ามาอีกนะการ์ดคาถาตัวนี้ก็จะเป็นสกิลเสริมให้เรานะครับซึ่งเราจะต้องสุ่มกาชาเพื่อรับสกิลพวกนี้มาอันไหนที่มันเขียนว่าไม่เหมือนกันก็คือเราใช้ไม่ได้เราใช้ได้แค่พวกนี้เท่านั้นนะครับซึ่งเราสามารถอัปเกรดขั้นให้มันสูงขึ้นได้นะโดยการสุ่มกาชานั่นเองซึ่งกาชาเกมนี้ก็ใครเป็นสายฟรีนะครับให้เก็บทองไว้เยอะเราสามารถเอาทองเนี่ยมาสุ่มกาชาได้อย่างสมมุติว่าผมอยากได้การ์ดสกิลเพิ่มขึ้นเราก็มาสุ่มกาชาตัวนี้ครับแล้วก็ได้สกิลเพิ่มเข้ามาครับสุ่มทีนึงก็5ล้านหรือว่าเราอยากได้ม็อบเยอะขึ้นใช่ไหมเราอยากได้ม็อบการ์ดเยอะขึ้นการ์ดแปลงร่างเยอะขึ้นเราก็สุ่มตัวนี้ได้ครับมันมีโอกาสออกถึงแดงเลยนี่หูยสงสัยดวงดีในคลิปหรือเปล่าเรามาลุ้นกันดีกว่าว่าเราจะได้ฟ้าหรือแดงนะครับแต่คิดว่าน่าจะเป็นฟ้านะถ้าดูจากแอนิเมชันและเอฟเฟกต์นะฮะมาแล้วครับโอ้ฟ้าถ้ายิ้มอย่างนี้ฟ้าครับถ้าเป็นแดงมันจะยิ้มกว้างๆนะฮะประมาณนี้โดยเงินนะครับการหายากมากๆสำหรับเกมนี้ก็ได้จากลงดันเจียนต่างๆอะไรพวกนี้แต่ว่าเราเล่นเซิร์ฟที่เปิดมานานแล้วเขาจะมีไข่ทองคำมาให้เรากดปุ๊บเราจะได้เงินครับเห็นไหม50 ล้านแต่ผมไม่มั่นใจว่ามาเซิร์ฟไทยเขาจะแจกไข่ทองคำให้เงินกับเราแบบนี้ไหมนะแต่ผมคิดว่าไม่มีนะครับก็ประมาณนี้ส่วนคลิปถัดไปนะครับจะเป็นการสรุปพาร์ทนะครับสิ่งที่เราอาจจะต้องใช้เงินเติมเข้ามาในช่วงแรกสำหรับสายเติมเนาะสำหรับสายฟรีเล่นได้เรื่อยๆครับเก็บของขายได้ส่วนวันนี้นะครับก็จะลาไปก่อนด้วยคลิปประมาณนี้หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะมีประโยชน์กับพี่ๆไม่มากก็น้อยเนาะส่วนนี้ไปก่อนครับบ๊ายบายสวัสดีครับ